อานิสงส์ตามลำดับการเกิดแห่งธรรมโดยไม่ต้องเจตนาอานนท์ด้วยอาการอย่างนี้แลศีลอันเป็นกุศลมีอวิปปิสารเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายอวิปปิสารมีความปราโมทย์เป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายความปราโมทย์มีปีติเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายปีติมีปัสสัทธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายปัสสัทธิมีสุขเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายสุขมีสมาธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายสมาธิมียถาภูตญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายยถาภูตญาณทัสสนะมีนิพพิทาเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายนิพพิทามีวิราคะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายวิราคะมีวิมุตติญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมายอานนท์ศีลอันเป็นกุศลย่อมยังอรหัตตผลให้บริบูรณ์โดยลำดับด้วยอาการอย่างนี้แลภิกขุทั้งหลายเมื่อมีศีลสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าอวิปปติสารจงบังเกิดแก่เราภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อมีศีลสมบูรณ์แล้วอวิปปติสารย่อมเกิดเองภิกขุทั้งหลายเมื่อไม่มีวิปปติสารก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าปราโมทย์จงบังเกิดแก่เราภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อไม่มีวิปปติสารปราโมทย์ย่อมเกิดเองภิกขุทั้งหลายเมื่อปราโมทย์แล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าปีติจงบังเกิดแก่เราภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิดเองภิกขุทั้งหลายเมื่อใจมีปีติแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่ากายของเราจงรำงับภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อใจมีปีติแล้วกายย่อมรำงับเองภิกขุทั้งหลายเมื่อกายรำงับแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงเสวยสุขเถิดภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อกายรำงับแล้วย่อมได้เสวยสุขเองภิกขุทั้งหลายเมื่อมีสุขก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าจิตของเราจงตั้งมั่นเป็นสมาธิภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิเองภิกขุทั้งหลายเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงรู้จงเห็นตามที่เป็นจริงภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ย่อมเห็นตามที่เป็นจริงเองภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้อยู่เห็นอยู่ตามที่เป็นจริงก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงเบื่อหน่ายภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อรู้อยู่เห็นอยู่ตามที่เป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายเองภิกขุทั้งหลายเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงคลายกำหนัดภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อเบื่อหน่ายแล้วย่อมคลายกำหนัดเองภิกขุทั้งหลายเมื่อจิตคลายกำหนัดแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัสสนะภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อคลายกำหนัดแล้วย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัสสนะเองสัญญาในอุปทานระงับไปเมื่ออารมณ์แห่งสัญญานั้นเป็นวิภูตะสันทะเธอจงเพ่งอย่างการเพ่งของสัตว์อาชาไนยอย่าเพ่งอย่างการเพ่งของสัตว์กระจอกสันทะอย่างไรเล่าเป็นการเพ่งอย่างของสัตว์กระจอกสันทะม้ากระจอกถูกผูกไว้ที่รางเลี้ยงอาหารใจของมันก็จะเพ่งอยู่แต่ว่าเข้าเปลือกเพราะเหตุไรเล่าสันทะเพราะเหตุว่ามันไม่มีแก่ใจที่จะคิดว่าวันนี้สารถีของเราต้องการให้เราทำอะไรหนอเราจะตอบสนองเขาอย่างไรหนอมันมัวเพ่งอยู่ในใจว่าเข้าเปลือกดังนี้สันทะฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุกระจอกบางรูปในกรณีนี้
ไปแล้วสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามสู่เรือนว่างก็ตามมีจิตถูกกามราคะนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่เขาไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากกามราคะที่เกิดขึ้นแล้วเขากระทำกามราคะนั้นๆให้เนื่องกันไม่ขาดสายเพ่งอยู่เพ่งทั่วอยู่เพ่งโดยไม่เหลืออยู่เพ่งลงอยู่สันทะฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุกระจอกบางรูปในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามสู่เรือนว่างก็ตามมีจิตถูกพยาบาทนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่เขาไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วเขากระทำพยาบาทนั้นๆให้เนื่องกันไม่ขาดสายเพ่งอยู่เพ่งทั่วอยู่เพ่งโดยไม่เหลืออยู่เพ่งลงอยู่สันทะฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุกระจอกบางรูปในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามสู่เรือนว่างก็ตามมีจิตถูกถีนมิทธะนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่เขาไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้วเขากระทำถีนมิทธะนั้นๆให้เนื่องกันไม่ขาดสายเพ่งอยู่เพ่งทั่วอยู่เพ่งโดยไม่เหลืออยู่เพ่งลงอยู่สันทะฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุกระจอกบางรูปในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามสู่เรือนว่างก็ตามมีจิตถูกอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่เขาไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วเขากระทำอุทธัจจะกุกุจจะนั้นๆให้เนื่องกันไม่ขาดสายเพ่งอยู่เพ่งทั่วอยู่เพ่งโดยไม่เหลืออยู่เพ่งลงอยู่สันทะฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุกระจอกบางรูปในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าก็ตามสู่โคนไม้ก็ตามสู่เรือนว่างก็ตามมีจิตถูกวิจิกิจฉานิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่เขาไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วเขากระทำวิจิกิจฉานั้นๆให้เนื่องกันไม่ขาดสายเพ่งอยู่เพ่งทั่วอยู่เพ่งโดยไม่เหลืออยู่เพ่งลงอยู่ภิกขุนั้นย่อมเพ่งอาศัยความสำคัญว่าดินบ้างย่อมเพ่งอาศัยความสำคัญว่าน้ำบ้างอาศัยความสำคัญว่าไฟบ้างอาศัยความสำคัญว่าลมบ้างว่าอากาสานัญจายตนะบ้างว่าวิญญาณัญจายตนะบ้างว่าอากินจัญญายตนะบ้างว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้างว่าโลกนี้บ้างว่าโลกอื่นบ้างอาศัยความสำคัญว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วสิ่งที่เราฟังแล้วสิ่งที่เรารู้สึกแล้วสิ่งที่เรารู้แจ้งแล้วสิ่งที่เราบรรลุแล้วสิ่งที่เราแสวงหาแล้วสิ่งที่ใจของเราติดตามแล้วแต่ละอย่างเป็นต้นดังนี้บ้างเพ่งอยู่สันทะอย่างนี้แลเป็นการเพ่งอย่างของสัตว์กระจอกสันทะอย่างไรเล่าเป็นการเพ่งอย่างของสัตว์อาชาไนยสันทะม้าอาชาไนยตัวเจริญถูกผูกไว้ที่รางเลี้ยงอาหารใจของมันจะไม่เพ่งอยู่แต่ว่าเข้าเปลือกเพราะเหตุไรเล่าสันทะเพราะเหตุว่าแม้ถูกผูกอยู่ที่รางเลี้ยงอาหารแต่ใจของมันมัวคิดไปอยู่ว่าวันนี้สารถีของเราต้องการให้เราทำอะไรหนอเราจะตอบสนองเขาอย่างไรหนอดังนี้มันไม่มัวแต่เพ่งอยู่ในใจว่าเข้าเปลือกดังนี้สันทะก็ม้าอาชาไนยนั้นรู้สึกอยู่ว่าการถูกลงประตักนั้นเป็นเหมือนการใช้หนี้การถูกจองจำความเสื่อมเสียเป็นเหมือนเสนียดจันไรสันทะภิกขุอาชาไนยผู้เจริญก็ฉันนั้นเหมือนกันไปแล้วสู่ป่าก็ตามไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตามไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตามมีจิตไม่ถูกกามราคะนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่เขาเห็นตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากกามราคะที่เกิดขึ้นแล้ว
สันทะภิกขุอาชาไนยผู้เจริญก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม มีจิตไม่ถูกพยาบาทนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่ เขาเห็นตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้ว สันทะภิกขุอาชาไนยผู้เจริญก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม มีจิตไม่ถูกถีนมิทธนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่ เขาเห็นตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้ว สันทะภิกขุอาชาไนยผู้เจริญก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม มีจิตไม่ถูกอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่ เขาเห็นตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้ว สันทะภิกขุอาชาไนยผู้เจริญก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม มีจิตไม่ถูกวิจิกิจฉานิวรณ์กุ้มรุมห่อหุ้มอยู่ เขาเห็นตามเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วภิกขุนั้นย่อมเพ่งไม่อาศัยความสำคัญว่าดิน ย่อมเพ่งไม่อาศัยความสำคัญว่าน้ำ ไม่อาศัยความสำคัญว่าไฟ ไม่อาศัยความสำคัญว่าลม ไม่อาศัยความสำคัญว่าอากาสานัญจายตนะ ไม่อาศัยความสำคัญว่าวิญญาณัญจายตนะ ไม่อาศัยความสำคัญว่าอากินจัญญายตนะ ไม่อาศัยความสำคัญว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่อาศัยความสำคัญว่าโลกนี้ ไม่อาศัยความสำคัญว่าโลกอื่น ย่อมเพ่งไม่อาศัยความสำคัญว่าสิ่งที่เราเห็นแล้ว สิ่งที่เราฟังแล้ว สิ่งที่เรารู้สึกแล้ว สิ่งที่เรารู้แจ้งแล้ว สิ่งที่เราบรรลุแล้ว สิ่งที่เราแสวงหาแล้ว สิ่งที่ใจของเราติดตามแล้ว แต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นต้นดังนี้บ้าง เพ่งอยู่เพ่งอยู่ สันทะเทวดาทั้งหลายพร้อมทั้งอินทร์พรหมและประชาบดีย่อมนมัสการบุรุษอาชาไนยผู้เจริญผู้เพ่งอยู่อย่างนี้มาแต่ที่ไกลทีเดียวกล่าวว่าข้าแต่บุรุษอาชาไนยผู้สูงสุดข้าพเจ้าขอนมัสการท่านผู้ซึ่งข้าพเจ้าได้รู้ยิ่งสิ่งทั้งปวงด้วยสิ่งที่ท่านอาศัยเราเพ่งดังนี้เมื่อตรัสดังนี้แล้วสันทภิกขุได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุรุษอาชาไนยผู้เจริญเพ่งอย่างไรกันชนิดที่ไม่อาศัยดินหรือน้ำเป็นต้นเราเพ่งจนกระทั่งพวกเทวดาพากันสรรเสริญว่าดังนั้นพระเจ้าข้าสันทะในกรณีนี้ปัทวีสัญญาย่อมเป็นแจ้งแก่บุรุษอาชาไนยผู้เจริญความสำคัญในน้ำว่าน้ำความสำคัญในไฟว่าไฟความสำคัญว่าลมในลมความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าอากาสานัญจายตนะความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าวิญญาณัญจายตนะความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าอากินจัญญายตนะความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะความสำคัญในโลกนี้ว่าโลกนี้ความสำคัญในโลกอื่นว่าโลกอื่นความสำคัญในสิ่งที่เห็นแล้วฟังแล้วสิ่งที่เรารู้สึกแล้วสิ่งที่เรารู้แจ้งแล้วสิ่งที่เราบรรลุแล้วสิ่งที่เราแสวงหาแล้วสิ่งที่ใจของเราติดตามแล้วก็ล้วนแต่เป็นแจ้งแก่บุรุษอาชาไนยผู้เจริญสันทะบุรุษอาชาไนยผู้เจริญเพ่งอยู่อย่างนี้จึงได้ชื่อว่าไม่อาศัยความสำคัญว่าดินเราเพ่งไม่อาศัยความสำคัญว่าน้ำเราเพ่งไม่อาศัยความสำคัญว่าไฟเราเพ่งเป็นต้นจนกระทั่งพวกเทวดาพากันสรรเสริญว่าดังนั้นอนุสัยทั้งสามไม่เกิดแก่อริยสาวกแม้เมื่อเสวยทุกขเวทนาภิกขุทั้งหลาย
ส่วนอริยสาวกผู้มีการสดับแล้วอันทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่กระวนกระวายย่อมไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความมีสติฟั่นเฟือนย่อมเสวยเวทนาเพียงอย่างเดียวคือเวทนาทางกายหามีเวทนาทางจิตไม่ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงยิงบุรุษด้วยลูกศรแล้วไม่พึงยิงซ้ำบุรุษนั้นด้วยลูกศรที่สองเมื่อเป็นอย่างนี้บุรุษนั้นย่อมเสวยเวทนาจากลูกศรเพียงลูกเดียวแม้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีการสดับแล้วก็ฉันนั้นคือเมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ก็ไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงซึ่งความมีสติฟั่นเฟือนอริยสาวกนั้นชื่อว่าย่อมเสวยเวทนาเพียงอย่างเดียวคือเวทนาทางกายหามีเวทนาทางจิตไม่อริยสาวกนั้นหาเป็นผู้มีปฏิฆะเพราะทุกขเวทนานั้นไม่ปฏิฆานุสัยอันใดอันเกิดจากทุกขเวทนาปฏิฆานุสัยอันนั้นย่อมไม่นอนตามซึ่งอริยสาวกนั้นผู้ไม่มีปฏิฆะเพราะทุกขเวทนาอริยสาวกนั้นอันทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ก็ไม่พอใจซึ่งกามสุขข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าอริยสาวกผู้มีการสดับแล้วย่อมรู้ชัดอุบายเครื่องปลดเปลื้องซึ่งทุกขเวทนาซึ่งเป็นอุบายอื่นนอกจากกามสุขเมื่ออริยสาวกนั้นมิได้พอใจซึ่งกามสุขอยู่ราคานุสัยอันใดอันเกิดจากสุขเวทนาราคานุสัยอันนั้นก็ไม่นอนตามซึ่งอริยสาวกนั้นอริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ซึ่งรสอร่อยซึ่งโทษอันต่ำทรามและซึ่งอุบายเครื่องออกไปพ้นแห่งเวทนาทั้งหลายเหล่านั้นตามที่เป็นจริงเมื่ออริยสาวกนั้นรู้ชัดอยู่ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ซึ่งรสอร่อยซึ่งโทษอันต่ำทรามและซึ่งอุบายเครื่องออกไปพ้นแห่งเวทนาทั้งหลายเหล่านั้นตามที่เป็นจริงอยู่อวิชชานุสัยอันใดอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาอวิชชานุสัยอันนั้นก็ย่อมไม่นอนตามซึ่งอริยสาวกนั้นอริยสาวกนั้นถ้าเสวยสุขเวทนาก็ไม่เป็นผู้ติดพันเสวยเวทนานั้นถ้าเสวยทุกขเวทนาก็ไม่เป็นผู้ติดพันเสวยเวทนานั้นถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เป็นผู้ติดพันเสวยเวทนานั้นภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีการสดับนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ติดพันแล้วด้วยชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ติดพันแล้วด้วยทุกข์ดังนี้